ดูกรภิกษุทั้งหลายเมื่อเรารู้อยู่เห็นอยู่เราจึงกล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายเมื่อเราไม่รู้ไม่เห็นเราก็มิได้กล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายเมื่อเรารู้เราเห็นอะไรเล่าความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีเมื่อเรารู้เราเห็นว่าดังนี้รูปดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งรูปดังนี้ความดับแห่งรูปความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีดังนี้เวทนาดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาดังนี้ความดับแห่งเวทนาความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีดังนี้สัญญาดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาดังนี้ความดับแห่งสัญญาความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีดังนี้สังขารทั้งหลายดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งสังขารทั้งหลายดังนี้ความดับแห่งสังขารทั้งหลายความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีดังนี้วิญญาณดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณดังนี้ความดับแห่งวิญญาณความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีภิกษุทั้งหลายเมื่อเรารู้เราเห็นอย่างนี้แหละความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีเมื่อธรรมเป็นที่สิ้นไปเกิดขึ้นแล้วญาณในธรรมเป็นที่สิ้นไปอันนั้นแม้ใดมีอยู่เรากล่าวญาณแม้นั้นว่ามีเหตุเป็นที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุเป็นที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งญาณในธรรมเป็นที่สิ้นไปควรกล่าวว่าวิมุตติเรากล่าวแม้ซึ่งวิมุตติว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งวิมุตติควรกล่าวว่าวิราคะเรากล่าวแม้ซึ่งวิราคะว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งวิราคะควรกล่าวว่านิพพิทาเรากล่าวแม้ซึ่งนิพพิทาว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งนิพพิทาควรกล่าวว่ายถาภูตญาณทัสสนะเรากล่าวแม้ซึ่งยถาภูตญาณทัสสนะว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งยถาภูตญาณทัสสนะควรกล่าวว่าสมาธิเรากล่าวแม้ซึ่งสมาธิว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งสมาธิ
ควรกล่าวว่าสุขเรากล่าวแม้ซึ่งสุขว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งสุขควรกล่าวว่าปัสสัทธิเรากล่าวแม้ซึ่งปัสสัทธิว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งปัสสัทธิควรกล่าวว่าปีติเรากล่าวแม้ซึ่งปีติว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งปีติควรกล่าวว่าความปราโมทย์เรากล่าวแม้ซึ่งความปราโมทย์ว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งความปราโมทย์ควรกล่าวว่าศรัทธาเรากล่าวแม้ซึ่งศรัทธาว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งศรัทธาควรกล่าวว่าทุกข์เรากล่าวแม้ซึ่งทุกข์ว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งทุกข์ควรกล่าวว่าชาติเรากล่าวแม้ซึ่งชาติว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งชาติควรกล่าวว่าภพเรากล่าวแม้ซึ่งภพว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งภพควรกล่าวว่าอุปาทานเรากล่าวแม้ซึ่งอุปาทานว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งอุปาทานควรกล่าวว่าตัณหาเรากล่าวแม้ซึ่งตัณหาว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งตัณหาควรกล่าวว่าเวทนาเรากล่าวแม้ซึ่งเวทนาว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งเวทนาควรกล่าวว่าผัสสะเรากล่าวแม้ซึ่งผัสสะว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งผัสสะควรกล่าวว่าสลายตนะ
เรากล่าวแม้ซึ่งสลายตนะว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งสลายตนะควรกล่าวว่านามรูปเรากล่าวแม้ซึ่งนามรูปว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งนามรูปควรกล่าวว่าวิญญาณเรากล่าวแม้ซึ่งวิญญาณว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งวิญญาณควรกล่าวว่าสังขารทั้งหลายเรากล่าวแม้ซึ่งสังขารทั้งหลายว่ามีเหตุที่อิงอาศัยมิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัยก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งสังขารทั้งหลายควรกล่าวว่าอวิชชาด้วยเหตุดังนี้แหละภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีอวิชชาเป็นที่อิงอาศัยวิญญาณมีสังขารเป็นที่อิงอาศัยนามรูปมีวิญญาณเป็นที่อิงอาศัยสลายตนะมีนามรูปเป็นที่อิงอาศัยผัสสะมีสลายตนะเป็นที่อิงอาศัยเวทนามีผัสสะเป็นที่อิงอาศัยตัณหามีเวทนาเป็นที่อิงอาศัยอุปาทานมีตัณหาเป็นที่อิงอาศัยภพมีอุปาทานเป็นที่อิงอาศัยชาติมีภพเป็นที่อิงอาศัยทุกข์มีชาติเป็นที่อิงอาศัยศรัทธามีทุกข์เป็นที่อิงอาศัยความปราโมทย์มีศรัทธาเป็นที่อิงอาศัยปีติมีปราโมทย์เป็นที่อิงอาศัยปัสสัทธิมีปีติเป็นที่อิงอาศัยสุขมีปัสสัทธิเป็นที่อิงอาศัยสมาธิมีสุขเป็นที่อิงอาศัยยถาภูตญาณทัสสนะมีสมาธิเป็นที่อิงอาศัยนิพพิทามียถาภูตญาณทัสสนะเป็นที่อิงอาศัยวิราคะมีนิพพิทาเป็นที่อิงอาศัยวิมุตติมีวิราคะเป็นที่อิงอาศัยญาณในธรรมเป็นที่สิ้นไปมีวิมุตติเป็นที่อิงอาศัยดูกระภิกษุทั้งหลายเมื่อฝนเมล็ดใหญ่ตกอยู่บนยอดภูเขาน้ำนั้นไหลไปตามที่ลุ่มอย่างซอกเขาระแหงและห้วยให้เต็มซอกเขาระแหงและห้วยทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้ว
ย่อมยังหนองทั้งหลายให้เต็มหนองทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้วย่อมยังบึงทั้งหลายให้เต็มบึงทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้วย่อมยังแม่น้ำน้อยๆให้เต็มแม่น้ำน้อยๆเต็มเปี่ยมแล้วย่อมยังแม่น้ำใหญ่ๆให้เต็มแม่น้ำใหญ่ๆเต็มเปี่ยมแล้วย่อมยังมหาสมุทรให้เต็มแม้ฉันใดสังขารทั้งหลายมีอวิชชาเป็นที่อิงอาศัยวิญญาณมีสังขารเป็นที่อิงอาศัยนามรูปมีวิญญาณเป็นที่อิงอาศัยสลายตนะมีนามรูปเป็นที่อิงอาศัยผัสสะมีสลายตนะเป็นที่อิงอาศัยเวทนามีผัสสะเป็นที่อิงอาศัยตัณหามีเวทนาเป็นที่อิงอาศัยอุปาทานมีตัณหาเป็นที่อิงอาศัยภพมีอุปาทานเป็นที่อิงอาศัยชาติมีภพเป็นที่อิงอาศัยทุกข์มีชาติเป็นที่อิงอาศัยศรัทธามีทุกข์เป็นที่อิงอาศัยความปราโมทย์มีศรัทธาเป็นที่อิงอาศัยปีติมีปราโมทย์เป็นที่อิงอาศัยปัสสัทธิมีปีติเป็นที่อิงอาศัยสุขมีปัสสัทธิเป็นที่อิงอาศัยสมาธิมีสุขเป็นที่อิงอาศัยยถาภูตญาณทัสสนะมีสมาธิเป็นที่อิงอาศัยนิพพิทามียถาภูตญาณทัสสนะเป็นที่อิงอาศัยวิราคะมีนิพพิทาเป็นที่อิงอาศัยวิมุตติมีวิราคะเป็นที่อิงอาศัยญาณในธรรมเป็นที่สิ้นไปมีวิมุตติเป็นที่อิงอาศัยฉันนั้นเหมือนกันแหละ